สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำแกงส้มมะละกอนะคะว้าวมะละกอลูกใหญ่เชียวนี่แกงส้มมะละกอใส่ปลาเน้นนะคะแล้วก่อนอื่นเราทำพริกแกงก่อนเนาะอันนี้ไม่ได้ตำนะคะเราจะใช้เครื่องเอาเพราะว่ามันถ้าตำมันจะใช้เวลานานเดี๋ยวเราใส่เครื่องปั่นเอาพริกใหญ่เม็ดแดงนะคะพริกหยวกสีแดงจะไม่เผ็ดจะให้สีสวยนี่เป็นที่เราแช่น้ำนะหม้อใหญ่แห้งนะคะอันนี้ให้ความเผ็ดกระเทียมแล้วก็เป็นหอมให้ความหวานกับน้ำแกงแล้วก็จะเป็นกระชายนะคะกระชายอันนี้เราก็หั่นพอเดี๋ยวเราจะใส่น้ำไปสักหน่อยเนาะเพื่อจะได้ปั่นง่ายแกนะคะลงไปอันนี้เป็นปลากระป๋องนะคะต้มไว้ก่อนให้เดือดแล้วเราค่อยใส่ว้าวไม่มีเม็ดเลย
ใส่มะละกอลงไปนะหวานน้ำร้อนสวัสดีค่ะ Hi Hello วันนี้มาในแกงส้มมะละกอใส่ปลานะคะใส่ปลานิลmenu today what I cook sour soup papaya with fish okay now we just tasting little bit spicy Yummy! See you next time for another clip.
โอเคค่ะสวัสดีนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ